ด้านหลังนี้นะคะคือที่พักของ hottest bachelor on earth เลยก็ว่าได้นะ most handsome I've ever seen. Now this is our gold section. ที่นี่นะคะมีงานศิลปะกว่า 50,000 ชิ้นนะวินถามเขาว่าภาพถ่ายแพงที่สุดในห้องเนี่ยคือภาพไหนแต่ห้ามถ่าย how much is it ประมาณเกือบล้านนึงอะค่ะว้าว this is ibex Yeah. ถ้าเงินไม่ใช่ปัญหาเคยสงสัยกันไหมคะว่ามหาราณีในอินเดียเขาใช้ชีวิตกันยังไงวันนี้มินจะลองมาใช้ชีวิตแบบมหาราณีที่แคว้นมหาราชาที่ประเทศอินเดียกันดูค่ะโดยมินนะคะได้เตรียมรถคลาสสิกที่จะพามินเดินทางรอบเมืองแบบราชวงศ์แล้วก็จะไปแอบดูที่พระราชวังดูซิว่าวันนี้พระราชาเสด็จประทับอยู่ที่นี่หรือเปล่าแต่พีคที่สุดคือมินจะพาไปดูคลังสมบัติที่มีงานศิลปะของศิลปินชาวอินเดียที่ราคาบอกเลยว่าทำกระเป๋าสั่นแน่นอนแล้วจะไปดูงานพรมราคาแพงของที่นี่ด้วยค่ะใช้ชีวิตแบบชาวบ้านมาตลอดเลยวันนี้อยากจะลองดูซิว่าชีวิตแบบมหาราณีมันเป็นยังไงเราไปกันเลยค่ะรถมารับมินแล้วค่ะแรงมากGood morning รู้ไหมคะว่าทำไมราชาสถานถึงชื่อว่าเมืองแห่งราชาค่ะเพราะว่าคำว่าราชาสถานนะราชก็คือราชาถูกไหมสถานก็คือสถานที่หรือเมืองค่ะก็เป็นเพราะว่าที่นี่เนี่ยนะคะสมัยก่อนเนี่ยมีเจ้าชายเยอะมากเป็นกลุ่มราชบุตรซึ่งก็คือลูกของพระราชานะเขาเรียกแบบนี้นะคะก็มีเจ้าชายเยอะมากถึง22แคว้นแล้วก็เป็นพระราชานักต่อสู้ที่ค่อนข้างเข้มแข็งมากนะณปัจจุบันตำแหน่งราชาเหล่านี้ไม่ได้มีอยู่แล้วไม่ได้รับเงินจากรัฐบาลหรือว่าไม่ได้มีอำนาจแบบเดิมแล้วนะคะแต่ว่าสำหรับชาวเมืองเนี่ยก็ยังเป็นที่เคารพอยู่ที่แคว้นราชาสถานนะคะก็ยังมีพระราชาอยู่4ก็ยังมีพระราชาอยู่4พระองค์นะคะที่ชัยปุระจอร์จปูอุดัยเปอร์แล้วก็ที่ไหนอีกที่หนึ่งอะเดี๋ยววินเตอร์ให้ได้ไหมคะนี่คืออัลเบิร์ตฮอลล์ค่ะทุกคนสวยมากตอนนี้เราอยู่หน้าฮาวานมาฮัลนะคะหรือพระราชวังแห่งสายลมค่ะที่นี่นะคะเรียกว่าพระราชวังแห่งสายลมก็เพราะว่ามันมีสายลมพัดผ่านการออกแบบตามหลักฟิสิกส์เลยนะสร้างในปี 1799 โดยมหาราชาสวาอีประตากสิงห์นะคะเพื่อให้สตรีในวังเนี่ยสามารถชมเทศกาลบนถนนได้โดยไม่มีใครเห็นจากภายนอกโดยรูปทรงของสิ่งก่อสร้างนะคะจะเหมือนมงกุฎของพระกฤษณะเนื่องจากพระมหาราชาผู้สร้างเป็นผู้นับถือพระองค์อย่างแรงกล้าเลยค่ะความมหัศจรรย์ของสถาปัตยกรรมแห่งนี้ก็คือสูง5ชั้นแต่ไม่มีรากฐานลึกลงไปในดินเลยมันเสถียรอยู่ได้นะจากแนวโค้ง87องศาค่ะโดยที่นี่นะมีหน้าต่างถึง953บานที่เรียกว่าจากโกรานะซึ่งเป็นหน้าต่างแบบสถาปัตยกรรมของราชบุตตะเลยค่ะโดยมันไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามนะแต่เพื่อบีบอากาศให้ไหลผ่านช่องแคบทำให้ความเร็วของการไหลเนี่ยเพิ่มขึ้นและความดันลดลงส่งผลให้ลมเย็นตลอดเวลาเหมือนมีเครื่องปรับอากาศจากธรรมชาติเลยค่ะ ด้านหลังคือประตูนกยูงค่ะพี่คอกเกตนะคะตอนนี้เราเข้ามาในลานแล้วนะซึ่งตรงนี้นะคะจะมี
ประตูหลากหลายมากที่มินเห็นนะคะแต่มินก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เราไปถามไกด์เราดีกว่ามาเฮนดราสวัสดีค่ะ Good morning again. How are you? Very good. So today we are in Amir Palace, and this is the most beautiful place in City Palace. Okay. This place over here, it is called the Pritam Chowk. Pritam means beloved or lover. A chowk means a square or a courtyard. So the courtyard of lover. I told you about the king was obsessed with the astrology and astronomy. Yes. He was so obsessed that he constructed so many doors, like 4 doors Yeah, over here. 4 doors. 1, 2, 3, and the 4. most beautiful one, the Peacock door. This peacock door is for the rainy season. All door headed to the current residence of the royal family. So the over royal there. family lives Yes, there? over there. ทุกคนคะตอนนี้นะคะด้านหลังมินนะคะคือที่พักของ Bachelor ที่แบบ hottest bachelor on earth เลยก็ว่าได้นะ right Right. เป็นพระราชาวัย 27 ปี เป็นหัวหน้าทีมโปโลนะคะ เป็นแบรนด์ ambassador USA Polo US brand Polo. แล้วก็ net worth ก็คือ $2.5 billion. 2.6 พันล้านเหรียญเท่านั้นเอง แล้วก็พระราชวังนี้ก็เป็นบ้านของพระราชาองค์นี้นะคะ ซึ่งจริงหล่อมากทุกคนไปดูรูปขึ้นรูปให้ดูเลย Have you seen the king before? So many times. Is he handsome as in He's photo? most handsome I've ever seen. He's He's too like- tall, too broad, and a lean personality, good muscles, no stomach over there. And, Oh my god, you're obsessed. Yeah, I wish. You be like him. So this place over here, it is called Diwania. In English, the hall for the special people, basically the king and queen only. Today I'm a special people. Yeah, Today I'm Maharani. Maharani of Jaipur. It's beautiful here.ตอนนี้เราอยู่ที่พระราชวังรำบากแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นพระราชวังของกษัตริย์องค์ปัจจุบันของที่ชัยบุรีด้วยนะ ตอนนี้ก็ถูกเปลี่ยนเป็นโรงแรม ซึ่งเป็นพระราชวังแห่งแรกถูกเปลี่ยนเป็นโรงแรมด้วยค่ะนี่นะคะดูสิคะสวัสดีค่ะ ชุดสวยมากเลย เดี๋ยวเราเดินเข้าไปกินข้าวที่นี่กันค่ะ เดินขึ้นบันไดไปปุ๊บมาโผล่ที่นี่เลยค่ะ คือไกด์เราไม่ได้จองเรื่องการถ่ายทำอะไรไว้ทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะ ก็เลยถูกเชิญออกมาค่ะ ชีวิตมหาราณีตัวปลอมอย่างมิ้นก็ต้องหล่นลงมาอย่างนี้ละค่ะมาเป็นสามัญชน เดี๋ยวเราจะไปกินที่ร้านนี้กัน ซึ่งช่างภาพมิ้นบอกว่าอร่อยมากๆนะคะไปกินแบบคนธรรมดากันดีกว่าค่ะไปค่ะ ถ้ามินไม่ได้ตีที่ต่างแดนเป็นมหาราณีเนี่ยมินก็จะส่งเงินกลับไทยไปให้ครอบครัวค่ะแต่การมาเป็นมหาราณีของมินเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะโชคช่วยแต่เป็นเพราะว่าเราทำไมใช้เงินเป็นค่ะเนี่ยเราก็มากินอาหารท้องถิ่นอย่างเช่นที่ร้าน The Great India Dhaba เป็นต้นส่วนแอปที่มินจะใช้ส่งเงินกลับไทยนะคะก็ต้องเป็นแอปที่ส่งดีส่งไวส่งคุ้มส่งง่ายนั่นก็คือ Tap Send นั่นเองค่ะไม่ต้องกังวลว่าจะส่งเงินถึงปลายทางช้าเพราะว่าแอป Tap Send กดปุ๊บอีกไม่กี่นาทีเงินถึงปลายทางทันทีไม่ต้องกังวลว่าจะมีค่าธรรมเนียมเพราะแอป Tap Send ค่าธรรมเนียม0 บาทแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าอัตราแลกเปลี่ยนเงินจะไม่ดีเพราะอัตราแลกเปลี่ยนเงินดีคุ้มมากๆเลยค่ะสำหรับคนไทยที่อาศัยอยู่ในอเมริกาแคนาดาอังกฤษยุโรปออสเตรเลียก็สามารถใช้แอปนี้ส่งเงินกลับไทยได้แล้วนะคะถ้าเป็นผู้ใช้งานครั้งแรกจะได้รับโบนัสเงินคืนถึง$20หรือ600 บาทสำหรับการโอน$100สหรัฐแรกแค่ใส่โค้ด IRA20 เท่านั้นค่ะลองใช้แอป Tap Send ดูนะคะสามารถดาวน์โหลดได้แล้วทั้งทาง Apple Store และ Google Play Store ค่ะไปกินข้าวแล้ว
Mukesh Art Gallery แล้วนะคะ เราก็จะมาเดินดูที่นี่สวยมากทุกคน So this section has a lot of gemstone art. Gemstone is a very famous art of Jaipur. So these are all semi-precious gemstones and then crushed. They put binders and then apply it instead of colors. When you see it against the light, That is true there's no color except the stone dust. เรามองอย่างนี้นะคะ When I look at it like this I thought it's a painting มัน This ไม่ is how ใช่ it ทุกคน comes with the certificate of authenticity, and we tell them which all gemstones are used. It is very, very, very cheap according to the other art forms that we have. It's and cheap? This Very is cheap. Okay. Guess the price Can I try in dollars in dollars. Okay, like $200 $200. It is not even 20. That's a shame. เดี๋ยวเขาจะพาขึ้นข้างบนนะคะ เพราะว่าข้างบนจะเป็นที่ที่ราคาแบบ ตรงนี้จะเป็นเหมือนแบบเซอร์วิเนียเป็นพรินติ้งภาพพิมพ์สำหรับร้านอาหารโรงแรมบูติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันจะไม่ใช่งานศิลปะเพื่อการสะสมเพื่อคนที่ชอบเพื่อบ้านของมินนะคะทุกคน เราขึ้นไปข้างบนไปดูของสวยๆ แพงๆ ดีกว่าค่ะ โอเค Now this is our gold section. Very fine brushwork, ว้าว and then they put gold's foil on it and semi-precious stones also. Everything that you see is gold here. Is this part good price Something like this. Yeah. In dollars? yeah In dollars it would be 1,500. 1,500 เหรียญนะคะ ก็คือ 50,000 บาทค่ะ นี่คือมาดูร์กานะคะ ก็คือเป็นร่างหนึ่งของเดวีนะที่เรารู้จักกันนะคะเนี่ยนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ คือห้องเนี้ยเป็นห้องเทพเจ้านะทุกคนหันไปทางไหนก็จะมีแต่เทพเต็มไปหมดเลยอะ ที่นี่นะคะมีงานศิลปะกว่า 50,000 ชิ้นนะ เพราะฉะนั้นเราก็เต็มไปหมดเลยนะคะที่เนี่ยคือถ้าใครอยากได้งานอาร์ตก็คือต้องที่นี่เลย เพราะว่ามันจะมีที่ไหนเยอะกว่านี้เหรอคะ ดูสิคะแล้วสวยๆทั้งนั้นเลยโซสวยอ่ะ So can you tell me about Mukesh Art Gallery? My father was always into art, inclined towards art, and growing up in Jaipur, he used to see a lot of artisans. He's grown up looking at art from his childhood, and I think later in his life wanted to give back to the society and promote the local art community. So he started with this gallery with a vision of promoting the local art community of Jaipur almost 26 years back, roughly now. This is the most special section. Again, should I explain what miniature art is Yes. now? Yes. Craft a brush out of squirrel's tail's hair and then they paint using natural pigment colors on a handmade paper which is called vasli. When you look at it with a lens, you will see there's a lot happening. You can actually see this painting is quite small and you can actually see the iris, pupil, the stubble, each and every hair of his mustache. เห็นถึงรูขุมขนเลยค่ะทุกคน It is the first time that we're doing a YouTube video. Okay, First this is time. Very good. Thank you so much. No Thank you so problem. much. เขามาออก YouTube ครั้งแรกนะปกติที่นี่ห้ามถ่ายนะ So my question is what is the most expensive piece here? Okay. It would be that one. That one เขาห้ามถ่าย we cannot film You probably you can film a different piece. How much is it?
I won't film it, but let me know, please. Okay. Let me know. Okay. For you? Yes. ประมาณเกือบล้านนึงอะค่ะ ที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็น miniature art นะก็คือที่รายละเอียดเยอะแบบเยอะจริงๆ Can I show quickly ปิ้งนี่ค่ะ like this นะคะก็คือรายละเอียดจะเยอะมากจะเห็นลายสารีเห็นแบบลายกำแพงหมดเลยซึ่งงานพวกเนี้ยเหมือนถ้าเราซื้อมันคือการชื่นชมศิลปะนะแล้วก็การสนับสนุนศิลปินไปด้วยนะเพราะว่างานเหล่านี้มันจะหายไปจริงๆถ้ามันไม่มีคนสนับสนุนแล้วก็ยังชื่นชมความงามอยู่นะเพราะว่ามันใช้เวลามากๆอะค่ะมันสวยจริงๆทุกคนแล้วตรงนี้ราคามันอยู่ที่ประมาณ150,000เป็นต้นไปนะคะซึ่งสำหรับมิ้นท์พวกงานศิลปะมันบอกค่าไม่ได้อะบางอย่างโอ้ยคุณพ่อบอกว่ามันสวยจริงๆอะบัตรเครดิตกระเด็นอะทุกคนพูดตรง So how long does it take to like create a piece like this? 6.5 months or something like this. And that too also 30 years back. Now nobody can make it even in a year. What? มันไม่มีเหลือแล้วนะทุกคนนี่คือไม่มีศิลปินเหลือแล้วนะคะทุกคน What would be one thing you learned from your father that's just dear to you that you can keep that? Never send an artist empty-handed. If anybody is coming to you, however new the artist is, buy something from him. That is what will motivate him. If you don't buy anything, then he might just not take it as a career. It's almost it could feel like that vibe. By the way, I was singer. You could feel the vibe. Feels like dancing and joy. Yeah, you feel the vibe in these photos, like not photos, this painting. Wow. Namaste. Namaste. So, what's your name, sir? My name is Ram. Ram. Oh, nice name. Yeah. First of all, welcome at my cooperative society. So here, this is not a street shop, hotel shop, tourist shop, side of the road shop. This is the factory. Yes, you can see people just walking past. Yes, it's perfect. Yeah. Yes. This is the small idea, small demonstration just to show you how we make the carpet by hand. Let me show you how we make the knots. One front, turn it around, then one back, take it straight and pull it down, then cut it. Oh, this is hand knot. Yeah. มินจะลองดูนะคะทุกคน Yeah. And then straight pull it down. You did nicely. เห็นตรงนี้นะคะคือเขากำลังเนี่ยโอเคเขากำลังทำความสะอาดพรมอยู่นะคะแล้วเดินไปยังไม่ทันไรเลยยืดได้แล้วเอาฉันเป็นมหาราณีแบบใดวันนี้ฉันงงชีวิตฉันเปลี่ยนมากค่ะวันนี้ so you just do this push Bring it down. Now do. Start. So easy, so simple. Oh, you did nicely. If you want, we will have a job here. No problem. วิธีของเขานะคะคือทำพรมเสร็จแล้วเอามาล้างเสร็จเอาขึ้นไปตากแดดเสร็จปุ๊บยืดนะคะแล้วก็มาตัดค่ะเพราะฉะนั้นนี้นะคะเราก็ตามโปรเซสมาเลยนะทำเสร็จปุ๊บมิ้นทำแล้วก็มานี่ล้างนี่นะคะคือสิ่งที่ออกมาจากพรมอะค่ะเห็นไหมคะดูนะคะเนี่ยที่เขาต้องใช้เวลาทำความสะอาดแบบ2 ชั่วโมงกว่าต่อผืนนะเพราะว่ามันต้องล้างเนื่องจากว่าพรมมันถูกทำอยู่ที่ในหมู่บ้านเนาะเพราะฉะนั้นฝุ่นมันเยอะมากค่ะเขาเลยต้องมันเนี่ยล้างอย่างเงี้ยค่ะ2 ชั่วโมงครึ่งโอ้ my god
Great job Good for muscles. exactly ตอนนี้นะคะเขากำลังทำ finishing ของพรมอยู่นะเหมือนชายพรมอะค่ะ Any carpet, we do like this design. Oh, okay, so this is always the end. Yeah. อันนี้เขาเป็นวิธีการจบพรมนะคะ สิ่งที่คุณนาเขาทำอยู่นะคะก็คือเขาใช้นิ้วมืออะกวาดดูนะคะว่ามันมีตรงไหนที่มันแบบมันมีปุ่มอะไรขึ้นมาหรือเปล่านะคะ แล้วก็เขาก็จะเหมือนค่อยๆดึงออกอะค่ะ How long does it take to make this? No? Approximately this size, Yeah. 3 hours. ดูความหนาของพรมค่ะทุกคน Welcome to the sales room ว้าวLike this. มันเงามากเลยอะ It's so shiny Yeah. Shine like a silk, looks like a silk, but not a silk. 100% Kashmir Ibex got. เฮ้ยมันมากเลยอะมันรู้เลยว่าที่เขาบอกมันจะแบบไม่มีรอยเลยอะค่ะ This is Ibex Yeah. Ibex gold Yeah. This is a bit too red for me Too red for you. Is it good size? 243 meter? a bit too small Too I like small. a bit bigger and I like a mix of like orange-ish yes Yes. Wow. This is a bit old. This is a very good size, but a bit old. Because my house, the floor is black. Okay. So it needs something pop. เราจะย้ายฝั่งกันนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าตรงนี้ไม่มีอะไรที่เธอดูเธอจะชอบเลยเพราะมิ้นบอกว่ามันดูแบบฟ้าก็มืดแล้วด้วยเนี่ย dark is already dark ฟ้ามืดแล้วเรายังเลือกพรมไม่เสร็จนะคะผาขึ้นชั้น2แล้วค่ะทุกคน Wow, this is a kingdom of carpet. Oh. Where are you taking me? Okay, can I see that one? Yeah, let's see. How many carpets are here? Approximately more than 5,000. ถ้าคนคนหนึงไม่สามารถหาพรมได้ที่นี่ คนคนนั้นก็ไม่รู้ว่าควรจะไปหาพรมที่ไหนแล้วอะค่ะ ไปดูพรมกันค่ะทุกคน Do you have more new style? Here, Can I walk there a little bit? please, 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 please. Can I see something like this? Then we can customize, ma'am, please, in your size. Like, มิ้นตามหาพรมมาสักพักแล้วค่ะ มันเลยแบบ ยังไม่เจอที่ชอบเลยอะมาหาร้านนี้ไม่ปลื้มเลยวันนี้ เรากำลังเดินทางกลับที่พักแล้วนะคะ นี่ก็คือ 1 วันกับการเป็นมหาราณีของวินนะคะ แล้วมันก็จบลงในวันนี้แหละ เพราะหลังจากนี้เราก็กลับมานั่งตุกตุงเหมือนเดิมแล้วไม่มีรถคลาสสิกมาส่งเราแล้ว ฟังเสียงมอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมแล้วนะคะ ก็จริงๆแล้วประสบการณ์วันนี้สนุกมากเลยนะที่ชัยภูมิเนี่ยเป็นเมืองที่มินว่ามันมีความโดดเด่นทางด้านศิลปะไม่ว่าจะด้านพรมด้านงานวาดภาพนะคะแล้วก็สิ่งก่อสร้างมากมายนะมินว่ามันเป็นพื้นที่ที่เราจะได้มาเรียนรู้วัฒนธรรมจริงๆมินชอบมากเลยค่ะมหาราณีไปนอนแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย